ยายกลิ่นเป็นม่ายมานานนับหลาย10 ปีเพราะสามีตายนางจึงอดทนพยายามต่อสู้ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกสาวเพียงคนเดียวที่น่าเวทนาก็คือลูกสาวของยายกลิ่นนั้นเป็นคนสติไม่สมประกอบใครๆก็พากันเรียกว่านางกลอยคนบ้าแม้กลอยจะสติไม่ดีพูดจาเหมือนเด็กชอบเล่นหัวกับพวกเด็กเหมือนอยู่ในวัยเดียวกันแต่ร่างกายของกลอยก็เติบโตตามวัยจนเป็นสาวสะพรั่งทว่าด้วยความที่กลอยไม่รู้ภาษาว่าตนเองมีร่างกายเหมือนสาววัยรุ่นแล้วเธอจึงโดนข่มเหงน้ำใจโดยไม่รู้ว่าตนเองโดนชายทำร้ายนางกลิ่นเองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวร้องโอดโอยว่าปวดท้องเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้องแม่จ๋าแม่ฉันปวดท้องมีอะไรอยู่ในนี้ไม่รู้กลอยร้องบอกแบบคนไม่รู้ภาษานางกลิ่นจึงรีบมาดูลูกแล้วก็เห็นว่าท้องของลูกนั้นโป่งนูนขึ้นมาทว่าเป็นเพราะท้องสาวจึงทำให้นางไม่เคยสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของลูกสาวมาก่อนเพิ่งมารู้ก็เมื่อลูกร้องบอกว่าปวดท้องนี่เองโถเอ้ยนางกอยใครมารังแกเองใครมันช่างกล้าทำร้ายคนไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบเองได้นางกลิ่นรู้แล้วว่าลูกสาวถูกชายรังแกจนกระทั่งตั้งท้องนางได้แต่ร้องไห้ด้วยความเวทนาในโชคชะตาของลูกสาวและของตัวเองนางกลอยที่ไม่รู้เรื่องอะไรแม้แม่จะถามว่าโดนใครรังแกแต่เธอก็ตอบไม่ได้สุดท้ายนางกลิ่นก็ได้แต่ยอมรับชะตากรรมของตนเองและของลูกคอยห้ามไม่ให้ลูกออกไปวิ่งซนที่ไหนอีกเพราะกลัวว่าจะตกเลือดและกลัวว่ากลอยจะแท้งลูกวันเวลาผ่านไปจนกระทั่งกลอยท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีนางกลิ่นก็ได้ไปหานางอิ่มที่เป็นแม่หมอตำแยและบอกว่าลูกของนางเจ็บท้องจะคลอดทั้งยังเล่าให้ฟังว่าลูกสาวนั้นถูกรังแกมาพอนางอิ่มแม่หมอตำแยได้ฟังก็นึกเวทนาจึงไปทำคลอดให้โดยไม่คิดเงินคิดเบี้ยแต่อย่างใดเวทนามันเหลือเกินใครหนอช่างเลวร้ายมารังแกคนไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนางกลอยมันได้นางอิ่มบ่นไปในขณะที่ลงมือทำคลอดลูกของกลอยเป็นเด็กหญิงผิวพรรณขาวสะอาดผุดผ่องหน้าตาน่ารักน่าชังผิดกับกลอยที่มีผิวคล้ำเมื่อได้เห็นหน้าหลานนางกลิ่นก็ได้แต่เวทนาหลานสาวที่เกิดมาเป็นลูกของกลอยเพราะนางเองก็แก่มากแล้วกลัวว่าจะมีเวลาเลี้ยงและดูแลหลานได้ไม่กี่ปีหากนางตายไปเหลือแต่ลูกกับหลานก็ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของหลานสาวตัวเล็กน่ารักนี้จะเป็นอย่างไรจะเลวร้ายเหมือนกับคนเป็นแม่หรือไม่นางได้แต่ภาวนาขอให้ชีวิตของหลานไม่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนแม่นางกลิ่นตั้งชื่อหลานว่าบัวเพราะอยากให้หลานเติบโตขึ้นมาสวยงามเหมือนกับดอกบัวที่แม้จะเกิดจากโคลนตมแต่ก็เบ่งบานสวยงามและยังเป็นดอกไม้ที่คนนำไปไหว้พระอีกด้วยนางกลิ่นเลี้ยงดูหลานสาวเป็นอย่างดีและคอยสอดส่องดูแลลูกสาวไม่ให้ไกลหูไกลตาเพราะกลัวว่ากลอยจะโดนคนรังแกอีกนอกจากนี้นางอิ่มแม่หมอตำแยยังนำเรื่องของกลอยไปเล่าให้ชาวบ้านฟังว่ากลอยโดนคนรังแกจนท้องและคลอดลูกชาวบ้านก็เลยพากันก่นด่าสาปแช่งผู้ชายคนนั้นว่าเป็นคนชั่วช้าที่ไปรังแกคนไม่รู้ภาษาอย่างกลอยนั่นอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้กลอยไม่ได้ถูกใครรังแกอีกนางกลิ่นคอยบอกกับกลอยว่าบัวคือลูกของกลอยขอให้กลอยรักและดูแลลูกให้ดีหากว่าวันหนึ่งนางตายไปก็ขอให้กลอยอยู่กับลูกอย่าทิ้งลูกไปไหนทั้งยังคอยสอนบัวว่าอย่าไว้ใจใครอย่าไปที่ไหนเปลี่ยวๆตามลำพังจะไปไหนก็ขอให้บอกกับแม่และยายและยังสอนหลานให้ดูแลแม่ด้วยเพราะแม่มีสติปัญญาเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งบัวเติบโตมาเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักจิตใจดีแต่ก็เข้มแข็งไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆทั้งยังเป็นคนฉลาดทันคนไม่หลงเล่ห์กลใครนางกลิ่นเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกสบายใจเพราะสิ่งที่ตนพร่ำสอนหลานมานั้นหลานได้นำมาปฏิบัติทุกอย่าง
บัวไม่เคยไปเล่นหัวกับเด็กในวัยเดียวกันนักเพราะเด็กน้อยมักจะถูกล้อเลียนเสมอ นางมัวนางลูกไม่มีพ่อ แม่มันเป็นคนบ้าท้องไม่มีพ่อ ใช่ อีกหน่อยมันก็ท้องไม่มีพ่อเหมือนแม่ของมัน สารพันคำพูดดูถูกจากเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันและเด็กที่แก่กว่าทำให้บัวเลือกที่จะอยู่กับยายและแม่และไปหายายอิ่มแม่หมอตำแยแทนการไปเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านบัวคลุกอยู่กับยายอิ่มได้เป็นวันๆเพราะเด็กน้อยสนใจเรื่องยาสมุนไพรที่ยายอิ่มมีความรู้ด้วยความเป็นเด็กช่างสงสัยและชอบเรียนรู้เด็กน้อยจึงคอยถามยายอิ่มเสมอว่าสมุนไพรชนิดนั้นชื่ออะไรมีสรรพคุณอย่างไรใช้รักษายังไงยายอิ่มเองก็ไม่มีลูกไม่มีหลานเมื่อมีบัวมาคอยอยู่ใกล้ๆคอยสอบถามความรู้เรื่องสมุนไพรต่างๆนางก็ยินดีสอนให้และยังพูดหยอกเด็กน้อยอยู่เสมอว่าอีกหน่อยบัวคงจะกลายมาเป็นหมอตำแยและเป็นหมอยาต่อจากนางเป็นแน่เป็นหมอตำแยก็ดีนะยายไปไหนมาไหนใครก็เรียกแม่หมอไม่เหมือนทุกวันนี้มีแต่คนเรียกว่าอีลูกไม่มีพ่อบัวเอ่ยตามประสาเด็กยายอิ่มได้ฟังก็ยิ่งนึกเอ็นดูปนเวทนากับชะตากรรมของเด็กน้อยอย่าไปคิดมากเลยบัวเอ้ยคนเราจะดีจะชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดไม่ได้อยู่ว่าเราเกิดมาเป็นลูกใครเกิดมาเป็นลูกคนรวยหรือเกิดมาเป็นลูกคนจนถ้าเราเป็นคนดีก็จะมีแต่คนยกย่องนะจำคำของยายเอาไว้ยายอิ่มพูดสอนเด็กน้อยบัวใช้เวลาแต่ละวันไปกับการดูแลยายและแม่พอว่างจากนั้นก็ไปเรียนรู้เรื่องสมุนไพรกับยายอิ่มจนกระทั่งจากเด็กน้อยบัวก็กลายเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวมีหนุ่มๆหลายรายมาทำก็รอก็ติกใส่แต่ไม่มีใครกล้าออกหน้ามากนักเพราะบัวเป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญของยายอิ่มไปแล้วและยังสามารถทำคลอดแทนยายอิ่มได้ด้วยในวันที่ยายอิ่มเริ่มแก่ตัวลงมากจนทำคลอดไม่ไหวเลยทำให้มีคนนับถือและยกย่องบัวเป็นเหมือนหมอยาคนหนึ่งของหมู่บ้านยายกลิ่นชื่นชมในตัวหลานสาวเป็นอย่างมากและความเป็นห่วงหลานสาวก็ค่อยๆคลายลงเพราะมีคนนับถือหลานสาวไม่น้อยทำให้คนที่เคยคิดจะมาลามปามหรือเจ้าชู้ใส่บัวค่อยๆลดน้อยลงไปจะมีก็แต่ลูกชายของนายบ้านฉิมเท่านั้นที่ยังเที่ยวไร้เที่ยวคือมาหาบัวที่บ้านทุกวันแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอหญิงสาวเพราะเธอมักจะออกไปรักษาคนป่วยกับยายอิ่มเสมอและคนที่ออกปากห้ามปรามไม่ให้ชายหนุ่มมายุ่มย่ามกับบัวก็คือนายฉิมหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองเอ็งอย่าไปยุ่งกับนางบัวหลานยายกลิ่นมันเลยแม่มันเป็นบ้ายายมันก็สกปรกมอมแมมขืนไปจีบไปแต่งมาเป็นเมียลูกเต้าเองอาจจะออกมาสติไม่สมประกอบเหมือนนางกลอยแม่ของมันก็ได้นะนายฉิมเอ่ยห้ามปรามลูกชายนางบัวมันสวยจะตายพ่อผิวพรรณขาวผ่องผิดกับแม่ของมันถ้ามันแต่งมาเป็นเมียฉันลูกฉันจะต้องออกมาหน้าตาดีแน่ๆที่สำคัญบัวมันเก่งนะพ่อมันเป็นหมอยารักษาคนไปทั่วไม่เห็นจะน่ารังเกียจตรงไหนแล้วใครจะไปประกันได้ว่าถ้าเองแต่งกับมันแล้วลูกเองจะไม่ออกมาบ้าบอเหมือนนางกลอยนายฉิมยังไม่ยอมคล้อยตามลูกชายทั้งยังสั่งลูกน้องให้เป็นหูเป็นตาคอยสอดส่องคอยมารายงานว่าลูกชายไปบ้านของบัวหรือไม่ถ้าไปก็ให้มาบอกเขาจะได้ดุด่าว่ากล่าวลูกชายเองแม้บัวจะหน้าตาสะสวยเป็นที่หมายปองของชายหลายคนแต่หญิงสาวก็ไม่เคยสนใจมองชายคนใดเพราะเห็นชะตากรรมของแม่แล้วก็ยิ่งทำให้ไม่อยากมีคู่ครองหรือครอบครัวจนเมื่อยายกลิ่นตายจากไปและก่อนตายยังสั่งว่าให้ดูผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ให้ดีบัวก็ยิ่งไม่คิดจะมีครอบครัวเข้าไปใหญ่หญิงสาวคิดอยู่เสมอว่าตนเองเติบโตมากับคำดูถูกเหยียดหยามและคำนินทาว่าจะท้องไม่มีพ่อเหมือนกับแม่ของเธอบัวจึงยิ่งระมัดระวังและวางตัวให้น่านับถืออยู่เสมอและคนทั่วไปก็นับถือเธอในฐานะหมอยาซึ่งเธอคิดว่าแบบนี้ก็ดีแล้วเพ
ราะจะไม่มีใครกล้ามาล้อเลียนหรือมาก้อร่อก้อติดกับเธออีกลูกชายบ้านไหนที่คิดจะมาทำเจ้าชู้ใส่ส่วนมากก็จะโดนแม่หรือพ่อของพวกเขาดุด่าว่ากล่าวเพราะส่วนใหญ่พ่อและแม่ของผู้ชายพวกนั้นก็ล้วนแต่ผ่านการรักษาของเธอมาทั้งนั้นเพราะคนที่เริ่มมีอายุก็มักจะมีโรคลมหรือไม่ก็โรคเจ็บไข้ได้ป่วยตามประสาคนแก่ต้องมาอาศัยยาสมุนไพรจากเธอแทบทุกคนยิ่งเมื่อยายอิ่มตายจากไปและสืบทอดวิชาการเป็นหมอตำแยกับวิชาสมุนไพรไว้ให้เธอจนหมดบัวก็ยิ่งเป็นเหมือนหมอที่ทุกคนต่างนับหน้าถือตาแต่ที่จะมีคนคอยนินทาว่าร้ายก็มักจะเป็นหญิงในวัยเดียวกันเท่านั้นที่ยังพูดให้ได้ยินว่าเธอจะท้องไม่มีพ่อเหมือนผู้เป็นแม่แต่บัวก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจชื่อเสียงการเป็นหมอสมุนไพรของบัวโด่งดังไปจนถึงในเมืองวันหนึ่งก็มีชายหนุ่มแปลกหน้า 2-3 คนขี่ม้าเข้ามาในหมู่บ้านและมาถามหาหมอบัวเพราะต้องการตามตัวไปรักษาอาการเจ็บป่วยของเมียท่านเจ้าเมืองชาวบ้านพากันชี้บอกทางไปบ้านของหมอบัวให้พวกเขาเหล่านั้นได้รู้เมื่อพวกเขาได้มาถึงบ้านของบัวและได้รู้ว่าแท้จริงแล้วหมอบัวที่ใครๆพูดถึงไม่ได้เป็นผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสะสวยทว่าก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรเป็นอย่างดีฉันเป็นคนของท่านเจ้าเมืองเมียของท่านป่วยด้วยโรคประหลาดท่านหาคนมารักษาหลายคนแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลจนได้ยินว่าทางหมู่บ้านนี้มีหมอสมุนไพรชื่อบัวที่เก่งมากๆพวกเราก็เลยมาตามหาแต่ไม่คิดว่าหมอบัวจะเป็นผู้หญิงชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำกว่าคนอื่นๆในกลุ่มนั้นเอ่ยขึ้นท่าทางของเขาดูดีมีมากแต่ก็ยังพูดด้วยถ้อยคำสุภาพแม้จะแฝงไปด้วยความไม่เชื่อใจว่าหญิงสาวจะมีฝีมือในการรักษาเหมือนหมอยาผู้ชายถ้าพ่อคิดว่าฝีมือฉันสู้หมอผู้ชายไม่ได้ก็เชิญไปหาหมอที่อื่นเถิดบัวเอ่ยโดยไม่หันมามองหน้าคนพูดหญิงสาวยังคงเกลี่ยสมุนไพรในกระด้งต่อไปให้อภัยฉันด้วยเถิดแม่หมอฉันไม่ได้คิดจะดูถูกแม่แค่แปลกใจเท่านั้นขอแม่หมออย่าโกรธเคืองพวกฉันเลยนะที่มานี่ก็บากหน้ามาขอพึ่งแม่หมอหวังให้แม่หมอไปช่วยรักษาเมียของนายพวกฉันแม่หมอได้โปรดตามพวกฉันไปเถอะนะบัววางมือจากงานแล้วหันมามองชายหนุ่มคนที่พูดขอโทษเธอซึ่งก็เห็นแล้วว่าเขามีสีหน้าที่รู้สึกผิดจริงๆเธอจึงให้อภัยฉันไปรักษาให้ได้แต่ต้องพาแม่ฉันไปด้วยพวกท่านสะดวกไหมถ้าสะดวกก็ช่วยจัดเกวียนมาให้ฉันกับแม่ด้วยฉันจัดการให้ได้ตามที่แม่หมอต้องการขอให้แม่หมอเตรียมตัวเอาไว้รอเถิดไม่ถึงชั่วยามเกวียนจะพร้อมออกเดินทางจ้ะจากนั้นชายหนุ่มก็หันไปสั่งชายอีก 2-3 คนที่มาด้วยกันแล้วพวกเขาก็พากันขี่ม้าจากไปบัวขึ้นเรือนไปจัดเตรียมร่วมยาและบอกกับแม่ว่าเธอจะพาแม่ไปเที่ยวในเมืองขอให้แม่รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเธอก็จัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเธอและแม่จนเสร็จเรียบร้อยไม่นานนักกลุ่มชายพวกนั้นก็กลับมาพร้อมกับเกวียนดังที่เขาบอกเอาไว้บัวพาแม่ขึ้นเกวียนและออกเดินทางไปพร้อมกับชายหนุ่มกลุ่มนั้นพวกเขาใช้เวลาเดินทางเกือบทั้งวันบัวและแม่ก็มาถึงคฤหาสน์หลังงามของเจ้าเมืองเธอพาแม่ลงจากเกวียนและฝากฝังให้คนงานของเจ้าเมืองช่วยดูแลแม่ของเธอด้วยทั้งยังกำชับอีกว่าแม่ของเธอนั้นเหมือนเด็กๆหากทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้ทุกคนให้อภัยแม่ของเธอด้วยพวกคนงานจึงพากันเอาขนมและของกินเล่นมาให้นางกลอยได้กินจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็พานางกลอยไปเล่นกับพวกเด็กๆที่เป็นลูกคนงานในคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมืองส่วนบัวนั้นก็เข้าไปแนะนำตัวกับเจ้าเมืองและได้เริ่มตรวจรักษาภรรยาของเจ้าเมืองเมื่อตรวจจนพบว่านางป่วยด้วยโรคใดหญิงสาวก็เริ่มสั่งให้คนงานไปจ่ายยามาจากร้านสมุนไพรในเมืองและทำการต้มยาเพื่อเริ่มการรักษาตลอดเวลาที่อยู่บ้านของท่านเจ้าเมืองเพื่อทำการรักษาภรรยาของเจ้าเมืองนั้นหญิงสาวและแม่ได้รับการดูแลอย่างดี
จากคนงานในคฤหาสน์รวมถึงชายหนุ่มที่เป็นคนไปรับตัวเธอและแม่มาที่นี่เขาแวะเวียนมาดูแลสารทุกข์สุขดิบของเธออยู่ตลอดจนบัวได้รู้ว่าเขาชื่อว่าทองใบเมื่อได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทองใบกันในทุกๆวันทั้งสองก็รู้สึกถูกชะตากันไม่น้อยแต่บัวก็ยังจำคำของยายกลิ่นได้ว่าให้ดูผู้ชายคนที่จะมาจีบให้ดีเธอจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับการมีคู่ครองที่ไม่ดีหญิงสาวจึงยังไม่ได้ปลงใจให้กับเขาจนกระทั่งอาการป่วยของภรรยาเจ้าเมืองหายสนิทบัวก็เอ่ยขอลากลับบ้านเพราะเธอทิ้งบ้านมานานแล้วกลัวว่าคนไข้ที่มาหาเธอที่หมู่บ้านจะต้องทรมานเพราะอาการเจ็บป่วยโดยไม่มีหมอยาคอยรักษาให้เจ้าเมืองจ่ายเงินให้เธอเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับค่ารักษาทั้งยังกำชับให้คนไปส่งหญิงสาวถึงหมู่บ้านและให้ขนข้าวสารอาหารแห้งไปให้เธออีกเป็นจำนวนมากทองใบเป็นคนนำพวกคนงานช่วยขนเสบียงไปส่งหญิงสาวกับแม่จนถึงบ้านทั้งยังสร้างกระท่อมเล็กๆเอาไว้ไม่ไกลจากเรือนของเธออีกหนึ่งหลังเพื่อเอาไว้พักในยามที่เขาแวะเวียนมาเยี่ยมเธอการที่ทองใบไปมาหาสู่บัวเป็นประจำทำให้นายเฉยลูกชายของผู้นำหมู่บ้านฉิมเริ่มไม่พอใจรีบทำคะแนนมาหาบัวที่บ้านทุกวันทั้งยังเอ่ยปากอยากได้เธอไปเป็นเมียด้วยบัวเองก็ปฏิเสธทุกครั้งเพราะรู้นิสัยของนายเฉยดีว่าเป็นคนอันธพาลและเอาแต่ใจตัวเองนายเฉยทนไม่ได้ที่จะเห็นบัวสนิทสนมกับหนุ่มต่างถิ่นจึงคิดจะใช้กำลังรวบหัวรวบหางนางบัวมาเป็นของตัวเองดีแต่ว่าคนงานของนายบ้านฉิมได้ไปรายงานให้เจ้านายรู้นายฉิมเลยมาห้ามไว้ได้ทันและยังได้ดุด่าสั่งสอนลูกชายไปอีกหลายรอบก่อนจะบอกให้นายเฉยไหว้ขอโทษบัวเสียด้วยนายเฉยกลัวว่าจะถูกพ่อตัดออกจากกองมรดกเลยต้องไหว้ขอโทษบัวจนเมื่อกลับไปถึงบ้านนายเฉยก็อาละวาดโวยวายเรื่องที่พ่อให้เขาขอโทษหญิงสาวที่เป็นลูกของหญิงสติไม่ดีสุดท้ายนายบ้านฉิมก็เลยต้องเอ่ยปากบอกความจริงว่าแท้จริงแล้วในวัยหนุ่มขนองเขาได้รังแกนางกลอยหญิงสติไม่ดีจนนางตั้งท้องแต่เขาก็อายเกินกว่าจะเอ่ยปากรับกับใครต่อใครว่าเขาคือพ่อของบัวเขาเลยได้แต่คอยมองดูสองแม่ลูกห่างๆเท่านั้นและพอรู้ว่าลูกชายจะไปชอบพอกับบัวเขาจึงต้องห้ามปรามเพราะทั้งสองถือว่าเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันพอนายเฉยได้ฟังดังนั้นก็นึกก่นด่าตัวเองที่เกือบจะทำเรื่องผิดศีลธรรมไปแล้วจึงได้กราบขอโทษที่เคยเถียงพ่อและยังได้ไปกราบขอโทษบัวกับแม่อีกครั้งอีกทั้งยังให้คำมั่นว่าจะคอยดูแลสองแม่ลูกอย่างดีจะไม่ให้ใครมารังแกได้อีกเด็ดขาดส่วนทองใบนั้นก็ได้เอ่ยปากกับเจ้าเมืองว่าอยากได้บัวมาเป็นภรรยาในทีแรกเจ้าเมืองก็คัดค้านแต่ภรรยาของเขาได้เอ่ยเท้าถึงความหลังว่าหากไม่ได้แม่หมอบัวนางก็คงตายไปแล้วและคงจะไม่ได้เห็นวันที่ทองใบเป็นฝั่งเป็นฝานางบอกว่านางไม่อายที่ใครๆจะพูดว่าลูกสะใภ้ของนางมีแม่เป็นหญิงสติไม่ดีแต่นางกลับดีใจที่ได้ลูกสะใภ้เป็นหมอยาที่มีฝีมือไม่แพ้ใครทั้งยังบอกกับเจ้าเมืองผู้เป็นสามีอีกว่าการดูคนนั้นอย่าดูแค่ชาติกำเนิดแม่บัวแม้จะมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยแต่นางก็มีจิตใจดีและมีความประพฤติดีงามสมกับชื่อบัวดอกไม้ที่เกิดจากโคลนตมแต่คนก็นิยมนำมาใช้ไหว้บูชาพระเจ้าเมืองจึงได้ยอมอนุญาตให้ทองใบไปสู่ขอบัวมาเป็นภรรยาซึ่งแท้จริงแล้วทองใบก็คือลูกชายของเจ้าเมืองนั่นเองแต่ที่เขาไม่ได้บอกใครๆก็เพราะไม่อยากให้คนมาคอยประจบเอาใจพี่นอพี่เทามากจนเกินไปนายทองใบจึงไม่ยอมบอกกับใครๆเวลาที่ไปต่างถิ่นต่างเมืองว่าเขาเป็นถึงลูกเจ้าเมืองและเมื่อเขาพาพ่อกับแม่มาสู่ขอบัวนายบ้านฉิมก็ขออาสาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวให้งานแต่งของแม่หมอบัวกับทองใบลูกชายของเจ้าเมืองนั้นยิ่งใหญ่สมเกียรติสมฐานะผู้คนที่เคยแอบนินทาเรื่องชาติกำเนิดของบัวก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกนางบัวหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่แม้มีชาติกำเนิดไม่ได้สูงส่งทว่าเธอกลับประพฤติตัวอยู่ในความดีงามช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอและไม่เคยคิดร้ายกับผู้ใดที่สุดแล้วเธอก็ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาอย่างน่าชื่นชม